วันนี้เราไปฟาร์ม เราจะช่วยเลี้ยงสัตว์ ฉันพร้อมช่วยเพื่อนทุกคนเลย ดูไก่ตัวน้อย มีไก่เยอะจัง ฉันช่วยถือของให้ ไก่กินข้าว ให้อาหารเบาๆนะ ฉันช่วยถือถังให้ แพะน่ารักจัง อย่าดึงหูมันนะ ฉันช่วยดูให้ วัวตัวใหญ่ น่ารักจัง ฉันช่วยให้อาหารวัว เก็บผักกัน เลือกผักที่สุกแล้วนะ ฉันช่วยถือตะกร้า แพะหลุด ช่วยกันจับมัน ฉันช่วยไล่มัน เร็วๆ จับมัน ค่อยๆ นะ อย่าให้ตกใจ ฉันจะตัดทางมัน จับได้แล้ว ดีใจจัง เราเป็นทีมเก่ง กลับข้อกัน ดีที่ช่วยกันได้ ฉันช่วยเปิดประตู วัวกินหญ้า ให้อาหารเบาๆนะ ฉันช่วยถือหญ้า ภูเขาสูงจัง สวยมาก ฉันชอบภูเขา เหนื่อยนิดหน่อย พักก่อนนะ ฉันช่วยเฝ้ากระเป๋า อาหารอร่อย กินให้อิ่มนะ ฉันช่วยแบ่งแล้ว รถไฟสนุกจัง ฉันชอบเที่ยวแบบนี้ เรามาเที่ยวด้วยกันบ่อยๆนะ ช่วยถือของให้ไหม เราช่วยได้ ฉันช่วยถือให้ ยายไปไหนคะ เราช่วยถือของให้ได้ไหม เราช่วยได้ เราช่วยถือให้ ไม่หนักนะคะ เราช่วยได้ ยายไปหาลูกหลานเหรอคะกันล่ะคะ เราก็ไปหายาย เราชอบช่วยเหลือคนอื่น ขอบคุณยายนะคะ เราชอบคุยกับยาย เราช่วยกันตลอด วิวสวยจัง เราใกล้ถึงแล้วล่ะ ฉันตื่นเต้นนิดเดียว ใกล้ถึงบ้านยายแล้ว ฉันพร้อมแล้ว ใกล้ถึงแล้ว เก็บของให้เรียบร้อยนะ ฉันช่วยถือกระเป๋า สนุกมากเลย ฉันชอบรถไฟ เรามาเที่ยวกันอีกนะ ลงรถไฟแล้ว ถึงแล้ว ไปหายายกัน ยาย เรามาถึงแล้วค่ะ เรามาหายาย คิดถึงยายจัง เรามาถึงแล้วค่ะ เรามาหายาย รถไฟสนุกมากเลย เราช่วยคนอื่นด้วย เราช่วยกันตลอดทาง เรามาถึงแล้วมีใจใจวันไปบ้านยายกัน เราเหนื่อยแต่สนุก เราช่วยกันตลอดทาง เรามาถึงแล้ว ดีใจจังเลยมาหายายไปบ้านกัน เราเหนื่อยแต่สนุก เราช่วยกันตลอดทาง เรามาถึงแล้ว ดีใจจัง เรามาหายาย ไปบ้านกัน เราเหนื่อยแต่สนุก เราช่วยกันตลอดทาง เพื่อนช่วยกันทุกเรื่องเลย และเราจะมาเที่ยวรถไฟด้วยกันอีก มิตรภาพของเราแข็งแรงที่สุด